สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเดินทางจากดอนเมืองไปสยามโดยใช้รถไฟฟ้าแต่ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวเนี่ยระยะทางอาจจะอ้อมนิดนึงนะใครที่ไม่ชอบเปลี่ยนสายบ่อยๆเนี่ยก็แนะนำให้ขึ้นรถเมล์นะครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่อาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะชั้น2ตอนที่ทุกคนนะครับลงมาจากชั้น3หรือขึ้นมาจากชั้น1เนี่ยก็พยายามมองหาป้ายนี้นะครับป้ายที่ชี้ไปรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับระหว่างทางนะครับก็จะมีป้ายชี้บอกเป็นช่วงๆนะครับผมสังเกตดีๆนะครับพอเดินมาสักพักนะครับเราก็จะเจอกับทางแยกนะครับจากนั้นก็เลี้ยวขวาตามป้ายเลยครับ เดินไม่ไกลมากนะครับไม่นานแล้วก็มาถึงสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงครับผมตรงจุดนี้นะครับก็ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ไปซื้อตั๋วได้เลยครับผู้โดยสารนะครับสามารถซื้อตั๋วกับพนักงานได้ตรงนั้นนะครับหรือว่าจะซื้อตั๋วกับเครื่องขายตั๋วก็ได้นะครับให้เลือกซื้อตั๋วไปที่สถานีกลางบางซื่อครับราคา33 บาทเมื่อเข้าระบบมาแล้วนะครับให้ขึ้นไปรอชานชาลาที่4หรือ3นะครับ日后在เปิดทางด้านซ้ายจง守护刚刚那个蓝色的毛丝锤相关四十。พอเรามาถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงไปชั้นล่างนะครับแล้วก็ออกจากระบบจากนั้นก็ลงไปอีกนะครับไปต่อ MRT กัน
มาถึงตรงช่วงนี้นะครับถ้าใครงงไม่เจอป้ายที่ชี้ไปทาง MRT นะครับก็แนะนำให้ถามพนักงานได้เลยนะ พอออกมาตรงจุดนี้นะครับก็ให้ทุกคนหันไปทางซ้ายนะครับจะเจอกับป้ายที่ชี้ไปทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับตอนนี้อยู่บางซื่อนะครับให้ซื้อตั๋วไปลงที่สวนจตุจักรนะครับราคาก็19 บาทครับจากนั้นนะครับหลังจากที่ทุกคนเข้ามาในระบบแล้วนะครับก็ให้ไปรอรถไฟที่ชานชาลาที่1นะสถานีสวนจตุจักรสวนจตุจักรโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถจตุจักร Park Station Please mind the gap between train and platform พอเราเดินทางมาถึงสถานีสวนจตุจักรแล้วนะครับก็ให้ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปต่อ BTS ไปยังสยามครับพอเราออกมาจากสถานี MRT แล้วนะครับข้างบนหัวเรานะครับก็จะเป็นสถานี BTS หมอชิตเลยครับณขณะนี้นะครับเราอยู่ที่สถานี BTS หมอชิตนะครับให้เราซื้อตั๋วไปที่สถานีสยามนะครับสำหรับราคาจากหมอชิตไปสยามนะครับราคาจะอยู่ที่47 บาทเมื่อเราแตะบัตรเข้ามาในระบบแล้วนะครับก็ให้ทุกคนขึ้นไปรอที่ชานชาลาที่1นะครับปลายทางเคหะ เ
就是看一看，买的时候。在哪边？ เมื่อรถไฟนะครับวิ่งมาถึงสถานีราชเทวีแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเตรียมตัวลงได้เลย เพราะว่าสถานีต่อไปนะครับเป็นสยามครับ 因为那天中天下午是长假嘛，所以就能看到这个面貌。我还看了，因为我想说特别那种华呀，没有，就是那种。 ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วครับ สถานีสยาม โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอแนะนำการเดินทางจากสนามบินดอนเมืองมาสยาม โดยใช้รถไฟฟ้า หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางนะครับ ผมก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าทางช่องเมทาทีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย